สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีบครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้ากับคลิปรีแคปการเมาท์มอยของพวกเรากับซีรีส์เรื่องนี้นะจ๊ะ My Romance Scammer EP 10ใช่แล้วยังไงเป็นไงยังไงแฮปก็คือปี้เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ทุทุกกประเด็นก่อนจะเมาเรื่องส์เนี่ยจะสแกมแผนช่องก่อนไหมไม่ต้องสแกมกันแล้วเราบอกตรงๆไปเลยว่าสามารถสนับสนุนเราได้ที่ โอไม่เคก็ตรงนี้ QR จ้ะ code นี้เลยจ้ะจุกก็ขึ้นไปเลยเนี่ยคลิปสมมุติว่าคลิป20 นาทีก็ขึ้นไปเลย20 นาทีอ่าไม่เดี๋ยวมันจะไม่มันมีช่องมัน อยู่เนี่ยมันมีช่องว่างอยู่เนี่ยก็ขึ้นไปเลย20 นาทีมันจะไม่มีการที่แบบว่าดึงดูดสายตาไงนึกออกไหมมันงั้นจะเพลไม่ นไปหมด QR แวม code เนี่ยไงบังหน้าเราเลยได้นะไม่มีปัญแป๊บหาไม่เออไม่ไม่เอา แป๊บ QR เงี้ code ยบังหน้าเราก็ได้นะทุก10 นาทีก็วับไม่แล้วเสร็จแล้วถ้าสแกนปุ๊บนะหน้าQR จะหายไปเลยหรือไม่ก็อันนี้หรือไม่ก็อันนี้จุกตอนที่วบก็หยุดคลิปไปสต็อปไปให้เราค้างไปเลยถ้าไม่สแกอ๋อนก็คือไม่เล่นอย่างงี้ อุ้ยก็เนี่ยเดี๋ยวพอเนี่ยเราก็คุยกันไปแล้วเราก็จะแบบเหมือนเหมือนแม่เหมือนแม่เหมือนแม่ทีมเหรอเหมือนแม่เต่า แม่ตาโอ้ยคุณก็ตัวเหรองงเอมากอนะมาเข้าเรื่องวันนี้ดีกว่าอืม แฮปปี้แฮปปี้แบบจบได้เลยดูแล้วไม่น่ามีดราม่าอะไรแล้วอย่ามีอีกเลย แล้วก็เป็นไม่รู้นะส่วนตัวนะเป็นความรู้สึกแรกเลยที่เอาใจช่วยทีมว่ะ หรอ EP นี้นะอาจจะยังเป็นเพไม่รู้สึกราะว่าเราอยากให้ไปไม่เสียใจมีความสุขแล้วไม่คือลุงอ่ะไม่ได้เอาใจช่วยอีทีมเลยนะแต่ลุงแอบเขินอีซีนที่บ้านมันอ่ะอ๋อเข้าใจได้ไม่ใช่ซีนที่บ้านสิซีนที่ห้องเอ้ยซีนที่ห้องบ้าของน ยูอ่ะไม่ซีนที่ห้องของยูที่ไปเปิดไปบิดขวดอ่น้ำอ่ะาอ่แล้วานางพูดกันประโยคพวกที่นางพูดแล้วก็นางนั่งเอ้ยใช่ปะวะ เฮ้ยไม่สิซีนฝนตกดีกว่าตีนฝนซีนฝนตกตกที่บ้านซีนฝนตกที่ลุงพูดในคลิปรีแอคว่าทำไมแอบเขินทำไมเขินเหมือนเอว่าไม่ได้อทำไมเขินกับอีทีมวะอะไรเงี้ยคือไม่ได้ชีคือยังยึดมั่นคำเดิมว่าไม่ได้เชียร์ให้มันให้มันได้คืนดีอ่ะนึกออกปะแต่ว่าเวลามันหรอมีซีนเข้ามาเข้านางแล้วมันรู้สึกเขินกับมัน คือสำหรับฉันEPนี้ฉันเชียร์ให้คืนดีกันฉันอยากให้แฮปปี้แล้วคือวันเนี้ยรู้สึกได้ว่าไอเนี้ยคือเรียลิตี้จริงๆความเป็นเอจริงของอชีวิตคู่อืมชเออบเลยนะอคือมันเรียลลิสติกมากเพราะมันถึงจุดหนึ่งมันเบรกไปแล้วอะแล้วมันอืกำลังจะกลับมามจูนนะแต่มันจะเจอเรื่องแบบเนี้ยซึ่งแบบงานแม่งดึงจริงๆอะอืมแล้วแม่งจะทำให้พาร์ทหนึ่งลอสบางคนถ้ามันยุ่งต่อยุ่งนะเลิกกันง่ายขึ้น แต่เราพูดถึงพอถ้าเลิกเป็นแบบนี้เออแต่ถ้าเลิกแล้วอีกคนหนึ่งอยู่เฉยๆอ่ะไม่มีความโหยหามันเนอะมันจะมีความรู้สึกว่าแบบปกติจะมีคนนี้อยู่แต่ไม่ตอนนี้คือหรอกคือไม่เหลือใครแล้พอเป็นวอะอีน้องลูกไปอ่ะมันไม่ได้โกรธขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้อ่โกรธขนาดาที่จะสาคือมารถตัดทีมออกจากชีวิตได้อ่ะคือมันโกรธแหละลุงแต่เพียงแต่ว่าน้ำแข็งมันละลายในระหว่างทางมานั่นแหละรู้ว่ามันโกรธเอแต่มันก็ออย่างที่ลุงบอกเลยมันไม่ได้โกรธถึงขนาดที่มันจะตัดทีมออกจากชีวิตได้อ่ะหรอฉันไม่มันมีประสบมันการณ์ฉันไม่รู้มันก็เลยมันก็เลยอ่สามารถที่าจะรีเทิร์นไวไงต่อครับคือมันมองข้ามความผิดที่ทีมมันทำมาได้ไวอะไรอย่างเงี้ยคือคือความผิดเป็นประวัติเก่าแล้วกันอะอืความผิดโอ้คือประวัติความรู้สึกเก่าที่แล้วมาแต่ถามว่าเขามันก็คือคำว่าขอโทษกับน้ำหนักที่มันทำผิดต่อไปเนี่ยมันไม่บาลานซ์กัน เออ คือความรู้สึกส่วนตัวนะฉันมองว่ามันทิ้งช่วงเวลามาแล้วเออมันใช่ทิ้งไทม์ไลน์มันเดิช่วงนานนมาตลอเกินดเออพอไทม์ไลน์มาเลยมาแล้วปุ๊บความโกรธความอะไรมันน้อค่อยๆดรอยลงไปแล้ปแหละวอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เครียดแค้นเข้าใจไหมเวลาโกรธคือมันคือความโมโหแต่มันไม่ได้เครียดเออแค้น
ใช่คือปะใช่ใช่เอาดีๆคือถ้าไปมันโกรธมันไม่มีทางไปอยู่บ้านเขานึกออกปะอืมต่อให้อืต่อมให้ต้องนอนตั้งข้างถตั้งแต่แรนนน่ะกถูกไหมต่อให้ต้องนอนข้างถนนเชื่อดิคนถ้ามันโกรธนะหมายถึงถ้ามันโกรธแบบมันหลอกเครียดแค้กูนอ่ะเออะไรออย่างเงี้ย จะเอามึงให้ตายอย่างเงี้ยมันไม่มีไม่นั่นทางที่จะยอมไปอยู่บ้านเขาต่อให้อืมด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมแต่อันจริงเนี้ยคือในใจมันน่ะถามว่าโกรธไหมโกรธแต่มันไม่ได้โกรธถึงแค้นถึงขนาดเครียดแค้นน่ะอ่าอ่ามันเลยแต่ยิ่งมา มองข้ามได้ทุกอย่างอ่ะอย่างที่เราบอกอ่ะแล้วยิ่งมารู้ว่าโอ้เขาไปทำงานแล้วแหมพูดถึงเพื่อนที่เอาจริทำงานงนะอันนั้นน่ะนู่นนี่นั่นตะโกนไปนิดนึงรู้ว่าเซตแหละรู้ว่าปั้นซีนตอนรู้แรกคิดอะไรจริง หรือปะตอนแรกนึกว่าเป็นแผนการอีทีม ใช่เอาคิดเอาจริงๆนะถ้าลุงเป็นไผ่ตอนนั้นก็บอกอีนี่มาสแกมกูอีกรอบปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนจัดฉากเซตฉากให้เพื่อนที่ทำงานรู้แล้วให้กูมาเจอแล้วโผล่จังหวะพอดีเห็นอะไรเพื่อนโผล่อย่างเงี้ยไปแล้วอยู่ดีๆก็โผเอล่อประตูคือจังหวะไม่เห็นมันเปิดเลยมันจังหวะมันการจัดวางอ่ะก็คือเอาจริงๆคือกูไม่ไว้ใจแล้วนะมึงแหมจะสแกแล้วมรอบสอมีการงเหรอสั่งอาหารแล้วต้องให้มาถูส่งเองด้วกยนะแสดถูงว่าต้องกก็คือเซตทุกอย่างไว้หมดเหมือนวางแผแล้วละสินไว้หมดแล้วว่าจะให้ไปเป็นคนมาส่งจะได้เห็นหน้าจอเพื่อนจะได้ทักนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เออ เอาจริงคือซีนนั้นน่ะคือแบบมึงก็คิดแอบคิดเหมือนกันว่ามันเหมือนจัดวางเกินไปมากแบบเหมือนเป็นวางแผนไว้อะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแอบคิดได้มันแอบคิดได้แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นไงอืมมันก็เลยแสดงให้เห็นถึงว่าเฮ้ย พี่ทีมก็มีความจริงใจนะอะไรอย่างนี้ฉันก็เลยแบบเชียร์นิดนึงให้มันแบบควรจะมีคืนมาตั้งนาดีกันนแล้วมันจะเพิ่งมี คือเราเพิ่งมันก็ทำให้รู้สึกได้รู้สึกได้ว่าเขามีงานมีการทำเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆไม่ได้สแกมเออใช่อืมใช่ใช่เจ็กพูดถูกเจ็กพูดถูกมันก็ทำให้เวทของความสแกมมันลดลงนิดนึง เจ็กพูดถูกถูกไหมเพราะว่ามันเลยเอาจริงๆคืออืคือม แต่ตอนที่โผล่มาอีมาทั้งแถวนั้นก็แอบรู้สึกนะมึงสแกมค่ะคือ ใช่เออเออมันยังมีความรู้สึกว่าเซตฉากไว้ว่าให้เพื่อนเดินเข้ามาแล้วก็เชียร์อัพกูอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหน้าจอคือแบบเห็นเลยคือตะโกนเออะไรเงี้ยอนึกออกไหมเจ็กพูดถูแต่กเจ็กพูดแต่ถูกเพราะเขาแต่เพียงแต่มีงานการเราก็เข้า ทำแล้วมันเลยแบบแต่พอเราก็เห็นก็เข้าใจว่าพอโอเคพอหลังจากนั้นทาสมาคือเราก็เห็นในพาร์ทที่มันเฮ้ยมันเป็นความเครียดของงานจริงๆมันเป็นเพรสเชอร์ของงานจริงๆที่ที่มันไม่ได้เขาเรียกอะไรมันถูกเซตมาให้ดูว่ามันมีความซีเรียสอะอืมแล้วมันอืดูแล้วมันไม่มีคมวามวอกแวกเท่าไหร่อะเห็นปะล่ะแล้วดูมันโฟกัสอยู่กับงานเฮ้ยแสดงว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่คือมันคือความเป็นจริงอืมเอออันนี้คือสิ่งเอาจริง ที่รู้สึกตอนแรกเรายังไม่เชื่อนะว่างานเฮ้ยงานในนั้นจริงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยขนาดแบบผ่านมา2 เดือนไม่แวะไปหาไปเลยเหรออะไรอย่างงี้เรายังแน่คิดเลยคือว่าเราไม่เห็นละมาแต่มันบ้างมีบ้างในมาบ้างซีนมันพูดไงว่าอาทิตย์หนึ่งได้มาเจอเออ2 วันว่ามาบ้า3 วันงก็แบบใช่ไหมโอเคมันเอคือเหมือนอ เขาเราดูมาตั้งนานน่ะมีทีมมันไม่มันมันดูสแกมมาตลอดเวลามันก็เลยแบบเอ๊ะมันดูเหรอไม่จริงไงเอ๊ะแต่วันเนี้ยเราเห็นภาพว่าโอเคอย่างน้อยสิ่งที่เอเขาทำมาในอช่วงของงานมันก็ดูมีความเป็นจริงแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบจากซีนตรงนั้นจริงๆคือการพอรับโทรศัพท์แล้วรูปปุ๊บเราพุ่งไปปรับอืเห็นไหมลุมงถึงนึกซีนถึงซีนนั้นแล้วไงอย่าเพิ่งวางสายจนจะกว่าจะเห็นหน้ากู เออมันรีมายไปคนเรื่องนั้นได้ละเรื่องเลยจริงๆนะเอซีนนั้นน่ะ อ แล้ว พอแล้วมาปุ๊บน้ำเสียงไม่ดีพอได้ยินว่าน้ำเสียงไม่ดีเหมือนกันด้วยไงเอน้ำเสียงอีกฝั่งอหนึ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่แล้วจังหวะที่รีแอคตรงนั้นอ่ะรู้สึกได้ทันทีว่ารู้สึก อืมนึกออกไหมพใช่อแบบมันใช่มันเป็นคนที่จับโทนเสียงรู้ไงไม่มีอะไรแค่นี้นะปุ๊บเนี่ยถูกถ้าได้อย่าเพิ่งวางแป๊บไปเลยทันทีแล้วก็แบบให้รู้ว่าโอเค priority เขาคนแรกคือใครแล้วชอบมันก็เลยตรงฝ่ายรู้สึกดีอที่โทรมายู่แค่แล้วแค่นั้นอันเดียวนะนั้นด้วยนะแต่อีกคนฝั่งนู้นก็คือพอดีเปิดขวดน้ำไม่ได้เราก็เลยต้อง อันนี้ก็ไม่น่าตีคนสวยขาเหมือนกันนะ เมื่อไม่แต่ชอบนะโทรมาคือพูดแค่นั้นเลยแล้วก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละคือไม่มีแค่อยากแล้วมึงจะโทรมาทำไมอ่ะเนี่ยถ้าเป็นลุงไม่มีแค่อยากถ้าฟังเป็นลุงนะลุงเสียงเขาจะถามไงเลยไม่มีแล้วมึงจะโทรมาทำไม เอาล่ะกูไม่โทรแล้วอย่างงี้ คือเออคือพอแต่แค่อยากได้ยินเสียงเขาเอาว่ามันจริงๆนะอยู่คนเดีซียวไงนนั้นน่ะไปอะทำตัวเหมือนคนเมาอ่ะเออที่เวลาเมาแล้วมันจะโทรหาเลือนอีกคนที่เลื้อนโทรหรอหาอย่างเงี้ยเออเหมือนเออไม่มีอะไรแค่นี้แหละแล้วก็วางแล้วโทรใหม่
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แค่อยากได้ยินเสียงฉันรู้เลยคือคือเอาแค่จริงๆได้ยินเสียงคือพอสุดแต่ก็ดีใจท้ายแล้วว่าอ่ะแบบไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วเคว้งเออเพราะว่าอืมสิ่งที่เราเองแบบเห็นมาตลอดทางมันอ่ะปูมาหมดแล้วไงไปว่าไม่มีใครจใชริงๆนะ่ยกเว้นอีบักนอตทิมเนี่ยนอตก็กลับไปยูก็กลับไปทำงานที่นู่นแล้วได้กลับไปอยู่คอนโดไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนู่นเออนั่นนี่แล้วมันเหมือนกับแล้วถ้าอีบักทีมดันต้องไปอยู่เป็นประจำที่นู่นเอีกอะไรอออย่างนี้มันกลายเป็นเหมือนแบบเพื่อนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วมันโลนลี่จริงๆอ่ะเพื่อนก็ไม่มีอืน้องก็ไม่มเหลือแล้วครอเบครัวก็ไม่เอาอออืมนึกออกปะอืมอะไรอย่างแล้วเงี้ย คนแล้วตัวที่ทริกเกอร์สุดคืออากงอะไรใช่ก็คือมันเรียกกลับชวนน็อตไปงานนู่นชวเออนไม่สคือนใจแต่ไม่พูเลดถึงยอ่ะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือในมุมนั้นนะเอาจริงๆแล้วเป็นฝ่ายเข้าใจเลยนะแบบแม่งเฮิร์ตสัตว์ อืมคือแบบคือนึกออกไหมมันคือเอาจริงๆมันก็เห็นมันมีความเปรียบเทียบแตกต่างอยู่แล้วว่าอะไรก็ตามอะไรก็ตามไปจากการทอดไปดูแลนอตไปอะไรก็นอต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 อะอืรู้นะว่ามห่วงเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แต่อีกคนหนึ่งคือห่วงนะแต่ห่วงอีกแบบอะเอห่วงแบบอมั่นใจว่ากูมันมันเป็นประโยคที่ไอ้นี่พูดอะที่ใครนะหลุยอะเล่นนั่นชื่ออะไรนะในเรื่องเดียวเดียวฮะเพียวเพียวเออที่เพียวพี่พูดอะที่เพียวมันพูดกับไปว่าก็เฮียเข้มแข็งอะ ก็เทียนดูเป็นคนเข้มแข็งเนี่ยคือมันอีคำประโยคนี้แหละคือคนที่ดูเข้มแข็งอ่ะทุกคนก็เลยคิดว่าเขาเข้มแข็งเขาอ่อนแอไม่เป็นอะนึกออกปะอีกงพูดเหมือนกันเห็นปะที่กงผมพูดบอกว่ากงรู้ว่าไปก็เอาตัวรอดได้อืมอืมอย่างเงี้ยคือมองเขาเข้มแข็งมาตลอดเลยไงแต่ไม่รู้ว่าเขามีมุมอ่อนแต่แอไม่ได้สนใจอากงในมุมอ่อนแอก็ลืมไปเขาว่าไปก็แค่เด็กคนหนึ่งเอออะไรอย่างเงี้ยคือนั่นแหละมันคือคนเหล่านี้คนที่เป็นบุคคลประเภทเนี้ยจะถูกมองข้ามเรื่องพวกใช่ นี้จริงคือความก็เหมือนต้องกับทุบอกว่าอย่างนี้กวันเนี้ยมันขาดสิ่งที่เขาขาดคือขาดความใส่ใจลงไปๆเออจริงๆแล้วรู้นะอยู่ในสายตาหมดสบายใจหมดแต่เพียงแต่ว่ามันจะทำให้เขาเรียกว่าการใส่ใจในรายละเอียดหายไปอืเพราะรู้ว่ามทำได้จะไม่ห่วงอืมแต่จะไม่มึงเอาตัวห่วงอีกรอดได้แต่เออน้องมันเอาตัวนี่แหละรอดไม่ได้เอาตัวละนี่แหละใช่อะไรอย่างเงี้ยจะประมาณอย่าเห็นงเงี้ย ประจำในเอ็กซ์เธอเหมือนในชี เออวิตจริงมากในเอ็กซ์ฉันเห็นคนมาแบบเอ้ยลูกคนนี้ดูแลตัวเองได้ส่งเงินมาให้แล้วเอาเงินไปให้ไปให้ลูกอีกับกคนหนึ่งลูกอีกคนประมาณหนึ่งอย่างนี้แหละคือเอที่ดูแลตัวเองอไม่ได้มันเป็นสัจธรรมของโลกเลยเนี่ยมันเป็นคทุกวามเป็นผู้ใหญ่ที่เขาทุก ห่วงทุกคนทุกครอบครัอืวมันจะเป็นมประมาณอย่างอืมนี้เฮ้ยคนนี้มันเอาตัวรอดได้ไม่ต้องไปห่วงมาไม่ต้องไปเป็นห่วงมันอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันจะมีแต่ไม่เขาเคยถาเรียกอะไรนะ มมันจะไม่มีพี่คือคนหนึ่งที่แบกรับภาระแล้วเสร็จแล้วก็เอคือจะอีกคนคือหนึ่งก็เพื่เขาไปออีกคนเดอะแบเขากไงก็ลืมมองไปว่าอีกคนที่มันดูเข้มแข็งมันก็ต้องการกำลังใจไงมันก็โถต้องการกการใส่ใจเหมือนกันโถไม่ใช่แบกบว่าไม่ใช่แบบว่าพอทิ้งแล้วก็คือทิ้งเลยนึกออกปะ อืมเออบางคนคือทิ้งแล้วทิ้งเลยเนี่ยเหมือนไปเนี่ยคือทิ้งแล้วทิ้งเลยเหมือนประมาณว่ามันเก่งคือกงมันก็กงไม่ใช่มันกงเขาก็ยอมรับนะว่าหลานตัวเองเก่งหลานตัวเองเอาตัวรอดได้หลานตัวเองสามารถคือไม่ว่าจะเป็นยังเจอปัญหาอะไรหลานคนเนี้ยแก้ปัญหาได้แน่นอนคือมุมเนี้ยแค่รู้มันมีเล็กๆอยู่หน่อยหนึ่งก็คือจริงๆอ่ะความรู้สึกเจ๋งเลยอ่ะถ้าถามว่าในบ้านจีนเลยนะอืมคือต่อให้โกรธแล้วการโกรธของอากงเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะโกรธได้เป็นชาติเลยนะจริงเอเจ๊อ เออจริงนึกออกไหมคือคือในฐานะลูกหลานเหมือนกันเข้าใจเลยนะเวลาโกรธโกรธอะไรนักหนาวะแล้วเจ๊แบบโกรธโคเชื่อไหมตรนานอ่ะประสบการณ์ตรงในครอบครัวเลยน้าเออกับแม่ของนางเออโกรธกันนะแม่ไม่ของน้าพูดกันเลยก็คือยายคุณใช่ไหม แม่ของน้าคืออาจจะบอกว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้ฉันก็นับญาติกันงงๆเหมือนกันอาม่าใช่ไหมล่ะแต่ไม่ใช่เป็นอาม่าไม่ใช่อ๋อยายจริงไม่ใช่แม่ไม่ใช่ยายคนเดียวกันไม่ใช่ๆเยายคนเดียวออกันอ่ใช่าโกรธกันไม่พูดกัน10 ปีไม่ใช่พูดกันเลยนะใช่แล้วอยู่ใช่ใช่เวลาจะสื่อด้วยกันเนี้ยสารกันใช่อยู่ด้วยกันผ่านแต่เวลาจะสื่อผ่านล่ามสารกันมาฝากกันผ่านล่ามไม่พูดกันเอโอ้ยของงของลุงก็มีตั้งสิบแต่สมัยปีกงยังอยู่นี่ไงคือคือจนกงเราจะตายบอกว่าจนกงตายเราเขาจะบอกว่าก็พยายามมันว่ากับลูกเขาอะไรเงี้ยจนกว่าเขาจะเสียเขาถึงให้มาหาเรียกมาหาก็นั่นแหละ
ใช่คือเลยคือบางทีอะเราเห็นภาพเลยบางทีก็รู้สึกว่า ตอนแรกก็พยายามจะบอกมันเป็นอะไรนักหนาแต่พอมานั่งย้อนถึงความเป็นจริงอากงแม่งโคตรอากงเลย ใชแต่่แต่มันก็จะมีความรู้สึกเล็กๆอันหนึ่งที่ลุงบอกเมื่อกี้ที่เราคุยกันหลังไมค์อะว่าแบบว่าลุงอากงปลดล็อกเร็วมันเหมือนสับสอันนี้วิตช์น่ะฉันไม่ติดไม่ลุงอันนี้อะติด ฉันไม่ติดไม่ไงก็คือที่เราคุยกันนั่นแหละว่าหลังไมค์เอออะว่าโอเคคือต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะประสบการณ์ร่วมอีกแบบหนึ่งแต่ละคนมีประสบอืการณ์ร่วมมคนละแบบที่ทำให้ดีกรีของความรู้สึกของการปลดล็อกไม่เท่ากันใช่เออคือด้วยพความที่ออันเนี้ยพอเห็นเสร็จอะเราก็รู้สึกว่าเอาจริงๆถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจถามว่าจะให้รู้สึกว่าปลดล็อกง่ายไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ยากถ้าจะปลดล็อกผู้ถ้ามันถูกคุยเห็นด้วยกับเจกแต่แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีเรื่องวันเนี้ยอีกชาติหนึ่งก็ไม่ได้คุยนะถูก เออ ถูก อันเนี้ยคเข้าใจนที่อีโก้สูงไม่สูงอ่ะจะอย่างเงี้ยเข้าใจไงก็เลยแต่เข้าใจเพียงแต่ว่าโอเคว่าถ้ามันอย่างไม่ได้คุยกันมันก็อีกนานก็อันเนี้ยก็เอเข้าใจอแต่เออแต่หมายถึงว่ามันปูคือเรื่องอ่ะมันปูมาซะแบบโอ้โหดิ่งดาวมาใหญ่โตกอืมใหญ่โตมากจะบอกคือมันเมื่อกี้เอาจริงๆนะมันเหมือนปมของไต่กับทิมอ่ะที่อืมมันเป็นปมใหญ่มากแต่มันอย่างที่เราบอกว่ามันต้องดราม่าหนักแน่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะอืมสรุปสุดท้ายคืออ่ะไม่เห็นมีหาอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเคกันเลสเมื่อกี้ยลุงเคสเมื่อกี้ที่ไม่คุยกัน10 ปีอ่ะอืมมาคุยกันได้ไงรู้ป่ะรู้ได้ไง แม่แม่ของฉันจับ2 คนนั่งคุยกันเอานางร้องไห้ทีเดียวจนฉันก็แล้วไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกให้ฉันเป็นล่ามอยู่10 ปีนึกออกไหมทีเดียวป๊อกเดียวคือคืออ่ะคุยกันเลยเข้าใจนะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วบางทีคืออีโก้คำคอแต่ยิ่งอืเอเป็นผู้หลักผู้ใหอญ่มึงไม่เข้ามาหากูไม่ต้องหวังใช่ถูกเข้าใจอีกประเด็นหนึ่งอ่ะที่ลุงเคยบอกลุงไม่ชอบพ่อกับแม่อ่ะอันนั้นน่ะอันนี้เก็ตไม่ใช่ลุงไม่ชอบอืมลุงไม่ชอบเรื่องที่ทำไมอ่ะลูกอ่ะนั่นคือลูกอ่ะต่อให้กลัวอืมกงยังไงนะก็แล้วแต่นะไม่รู้สิหรือเพราะลุงไม่มีลูกก็ไม่รู้นะแต่ลุงส่วนตัวเนี่ยแต่ลุงคิดว่าลุงถึงต่อให้ลุงมีลูกอ่ะต่อให้โดนสั่งยังไงนะลุงก็ต้องแอบไปช่วยหาวิธียังไงก็ได้ไปช่วยอ่ะไปซัพพอร์ตให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมันอืมไม่ไม่แสดงออกให้เห็นเลยว่าเป็นห่วงลูกอ่ะนึกออกปะเหมือนเก็บงำไว้กงอันเนี้ย มาบอกว่ามาแอบมาคุยกับกงทุกวันเลยนะถึงรู้ว่ามาช่วยลูกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเห็นด้วยกับลุงคือพ่อแม่ไม่ได้แสดงออกถึงความรักลูกเออแต่คือไม่รู้สิ่งที่มีบอกพ่อแค่แม่มารู้สึกเฉทำไมอ่ะยๆว่าถามว่าในกรณีเนี้ยเข้าใจพ่อกับแม่ไหมที่ไม่โผล่ไปหาลูกอันนี้คำตอบคือเข้าใจนะเพราะว่าสิ่งเข้าใจที่เกิดขึ้นคือสถานการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม้แต่เรื่องทุกเรื่องอากงยังส่งคนดูหมดเพราะฉะอืนั้นในเรื่องแค่มเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลก ใช่แต่เห็นแค่เราด้วยกับเจกรู้สึกเฉยๆว่าการแสดงออกของพ่อแม่นั้นมันเป็นศูนย์จริงเห็นด้วยกับเจกอืมเอาสถานเอาดีการณ์ๆนะในคเข้าใจได้วามรู้สึกในส่วนตัวลุงนะต่อให้ๆรู้ว่ากงส่งคนไปตามอ่ะลุงก็ยังต้องแอบไปช่วยลูกลุงอ่ะนี่ขนาดลุงเป็นคนไม่ไม่หรอกลุงได้เป็นพ่อคนนะแต่ในความรู้สึกลุงอ่ะลุงยังรู้สึกว่าอุ้ยลูกกูลำบากอ่ะอย่างไม่หรน้อยๆเงิอกลุงนสักพัอันเนี้ยนหนึ่งก็ยังกูแอบให้ลูกไปก็ยังดีว่า1,000ให้มันไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ด้วยสถานการณ์อ่ะไม่จะนั่นแหละลุเห็นด้วยงหมายกับเจกถึงส่วนตัวลุงสไงต่อถานการณ์ไม่ให้สถานแต่ว่าการณ์แย่ขนาดไหนนะลุงก็ยังต้องไปช่วยอ๋อเอาจริงๆลุงไม่นึกถึงสอืมอืมภาพแค่ว่าต่อให้เป็นหลานลุงนะถ้าลุงเห็นว่ามันลำบากแล้วต่อให้มันโดนตัดออกจากตระกูลไปเลยก็แล้วแต่นะห้ามไปยุ่งลุงพร้อมคบค้ากับโอนค่ะอันนี้รู้ค่ะเออไงใช่ไงลุงพร้อมโอนไม่ค่ะหรอกมันแต่หมายถึงว่ายังไงมันก็ต้องแอบไปช่วยอ่ะต่อให้รู้ด้วยรู้นี่ไงนะว่ามันถึงต่อการให้ณ์ของแอบยังไงแต่ละครอบคกรัวงก็ต้องรู้ต่อมันถึงให้แอบยังไงมันถึงบกงก็ต้องรู้อกไงว่าอันเนี้ยเราพูดถึงบริบทไงใช่ไหมใช่แต่เพียงแต่ว่าแค่เอาจริงคือเราก็บอกได้แล้วแต่พ่อกับแม่เข้าซีนมาแต่ไหนแต่ไรแต่ไหนกี่รอบก็แล้วแต่อืไม่มีความรู้มสึกเลยว่าเป็นพ่อกับแม่ มันใช่มันไม่มีความสะมันไม่มีสะมันไม่แสดงให้เห็นถึงความรักลูกอ่ะไม่หรอกไม่มีความง่ายๆเลบยก็คืออนดิ้งไม่มีเลยสถานการณ์เข้าใจได้แต่ว่าการแสดงยังไม่ทำให้เราเชื่อเอาจริงๆนะ
ถ้าโกถ้าโกเกียเป็นคนไปพูด ลุงยังเข้าใจโกเกียมากกว่าพ่อกับแม่อีกนะสมมุติว่าเอหมายถึงอว่าโกเกียเป็นคนไปหาไปที่ร้านอย่างเงี้ยลุงยังอืรู้สึกแบมบว่าเขาเรียกอะไรทัดใจทัดความรู้สึกลุงมากกว่าพ่อแม่อีก อย่างไม่ที่บอกแหละด้วย เถียงเลยเพราะอัน พ่อ นี้ acting แม่ไปอ่ะ แล้วมันคือ act มันด้วย มัน acting นึกออกมาทำให้เราปะเหมือนนี่ไงมันเหมือนโดนบังคับมาเออ เอคืออะไรอย่างเงี้อยเหมือนประมาณว่าเหมือนโดนใครส่งโดมาให้กูนสั่งมาพูดอ่ะให้มาก็มา คืออันเนี้ยเข้าใจนะเพราะมันไม่มีความรู้สึกจริงๆไงอย่างที่เราบอกว่าเขาไม่ได้ห่วงเราไม่ได้มีความไม่ใช่เขาไม่ได้ห่วงเราไม่มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้แสดงให้เรารู้สึกว่าเขาห่วงแล้วเขาไม่ได้แสดงความรู้สึกว่าเขามีความใส่ใจอืมหรือใดๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่จะ direct ออกมาว่าให้พ่อกับแม่เป็นแค่ตัวประกอบอืมที่ไม่มีอะไรเลยน้ำหนักไปตกอยู่กับกงหมดน้ำหนักไปตกอยู่กับโกเกียหมดแค่นั้นเองเผลอๆถ่ายวันเดียวจบรู้ซ้ำไปเนี่ยดูสภาพแล้วอะ เรา move มาโกเกียกับอากงบ้างทำไมอ่ะโกไม่เห็นเกียเหรอมีซีนอะไรเลยนะ โกเกียคือโกเกียเขาจแอบรู้สึกบบทสรุแค่เล่นปเขาจบไปแล้วตั้งแต่อีไม่พีที่แต่เล่นแล้วแล้วไงที่เราแค่บอกว่านิดนึงก็ดูรู้สึกดีนะโกเกียอืโกมเกียเขาเป็นคนที่แค่ปากร้ายเฉยอืมๆปากร้ายแต่เขารักลูกรักหลานน่ะแต่เขาแสดงออกแบบตัวร้ายอ่ะแบบนี้แหละแค่นั้นเออให้บัตรเครดิตด้วยนะวันนี้เขาให้ไปรูซื้อดของค่ะ ตอนแรตอนกเนี่ยแรกนึกว่าฉันเนี่ยเข้าอุ้ยใจว่าโกเกียให้บัตรเครดิตหลานจริงอุ้เอยๆอ๋ออฉันเอาไปเอาสองอยากได้ชุดอ๋อแลบิลลี่ อ๋อพอได้ยินว่าฉันเอาสองชุดอ๋อไปรูดซื้อของ เออนั่นเออคือบทสรุปของโกเกียลุงให้จบตั้งแต่อีพีที่แล้วว่าเขาอ่ะเป็นอย่างที่เราบอกแล้วเขาเป็นคนปากร้ายแค่เป็นอาที่ปากร้ายแต่ใจดีแค่นั้นอืมอืมแต่ชอบนะอันนี้คือสวันเนี้ยที่รุปได้เลยที่เอามาทำให้มันเกิดบทสรุปที่สวยขึ้นมาอีกแบบหนึ่งอะว่าแบบคือมาแล้วพรูฟให้เห็นว่าน้อยมันทำได้จริง อืมอืแล้วมันก็มามอย่างเงี้ยเราก็แอบอืมรู้สึกดีนะแบบว่าอย่างน้อยมันเป็นโจทย์หนึ่งว่ามีคน verify ว่ามันไม่ใช่ผ่านมันไม่ได้ถูกปล่อยผ่านแล้วผ่านไปด้วยการแสดงเฉยๆอะแต่แบบมีคนที่สติ๊กในคำตอบและในการหาคำตอบแล้วมาเป็นคนบอกว่าโอเคให้ผ่านนะอืเออมเพใช่ราะว่าเราใช่รู้อยู่ถึงลุงแล้วเขารักจริงหมายถึงว่าตัวละครนี้ๆอ๋อหมายถึงว่าสรุปของตัวละครมันเนี้ยบทสรุปมันสรุปไปตั้งสวยแต่อีพีที่ไปแล้วแล้วแต่หมายถึงว่าใช่เมื่อก่อนเรายังคิดว่าโกเกียจะต้องมาแย่งกับไปมาแย่เองบริอหารเพราะฉันอยากได้มาเป็นคนบริอืมหารเองฉันไม่ยอมให้หลานบริหารอย่างเงี้ยที่เราคิดเกันนะเนอะตอนออแรกอ่ะอันนั้นจะเป็นละคสรุปสุดท้ายรเออหลังข่าวละครเออละคไปรช่องมากนิดนึงสีน้อยสีอะไรอย่างเงี้ยที่เราคิดตอนนั้นนะสรุปสุดท้ายเอมันลงอที่เวนี้มันก็จริงๆแล้วเขารักทุกคนในตระกูลนั่นแหละแต่แค่อือืมมเขาแสดวิธีงออกเป็การนแบบนี้นำเหนออืคนละมคนละโทน เนี่ยมันกลายเป็นคนละขั้วเลยไหมเห็นปะล่ะพ่อไปก็คือนู่นไปอยู่นู่น อืมเขาบอกแล้วมันสมมติถ้าไม่มีบทบอกว่าถ้าสมมติถ้าบอกว่าโกเกียเป็นแม่ไปยังยังน่าเชื่อเชื่อกว่ากว่าอีกยังเนอะน่าเชื่อกว่าเอออะไรอย่างนี้ ดูมีความรักแสดงถึงความรักมากกว่ายังเห็นว่าเอยังเห็นอว่าต่อให้มันปากมันเป็นยังไงแต่มันก็ยังเห็นรักหมันลานนะคือพลังอะไรอย่างเงี้ยการแสดงไงคะเออการแสดงพลังการแสดงของอากงวันนี้แบบชอบชอบฉากนั้นมากเลยอ่ะชอบต่างไหนที่มาคุยกับไปอ่ะว่าที่บ้านหรือให้ที่ออฟฟิศออฟฟิศเออโอเคทำไมถึงไม่เอามาให้เห็นล่ะเห็นไหมไม่ใช่ค่ะนางไม่ได้พูดประโยอ๋อเหรอคนั้นค่ะนางพูดบอกว่าก็ไม่เห็นจะแยกจากกันสักทีอะไรอย่างงี้แยกกันไม่เออได้สักทีพี่ไปอันนั้นก็น่ะชอถามว่าบตกลงอากงอยากจะรู้จักทิมมากขึ้นด้วยเหรอครับเอออันนั้นนั่นแหละแต่น่ะชอบจำพูดไม่ได้หรอกซีนนั้นมันชอบน่ะชอบเหมือนกันชอบเลยมาชอบการจังหวะการพูด ทุกครั้งเลยที่แบบนักแสดงแบบรุ่นนี้เล่นน่ะเขาจะมีเทคนิคของเขาที่เนิร์ฟบ้างเร็วบ้างดังบ้างค่อยบ้างแล้วมันดูแบบโอ้โหมันมีพลังเนี่ยฝีมืออ่ะเออมันเลยชอบคือการประชดไงประโยคนั้นน่ะก็มึงไม่เลิกกันสักทีไงกูก็ต้องเอามาสกรีนด้วยคนกูต้องขอสกรีนด้วยคนรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าพูดแต่ภาษาชาวบ้านนะถ้าพูดภาษาชาวถ้าพูดบ้านนะพูดด้วยเสียงขนาดนั้นนะแต่ว่าไปก็แฮปปี้เนอะเอาดีถ้าคือเป็นละคคือยอมรสมัยเนี้ยรับอ่ะถ้าเป็นละครสมัยก่อนนะ
ไปเลิกกับมันซะ ใช่สิ แล้วฉันจะให้แกกลับมาบริหารห้างเหมือนเดิมไงถ้าเป็น เอ ละคร อ ยุคก่อน ชั เนาะ วร์ หรือไม่ก็ จะ ไป เป็นแบ หา บนี้ ทีม แล้วบอกอยากได้เท่าไหร่ เซ็น เออ เช็ค นั่น ไป แหละ ก็ ฉัน คือ ให้ ป แก ระโย สิ ชน์ที่หน้า ล้าน บ้าน อะไร ไง อย่างเงี้ยเนาะฉั ป น ระโย ให้ ชน์ แก ที่หน้าบ้านที่ขับรถกลับไปไง เออฉัน เห็นไหม ให้ ล่ะ แก10 ล้าน เออ เอ ให้ออกไป อ จากชีวิตไปเดี๋ยวนี้ เออ แล้วไม่ แบ แล้ ง ว ค์ ทีมพระเอกก็บอกว่า ผม ไม่ ไม่ ค ไป รับ ยังไง 10 ผมรั ยั ก งไง ลู ก็ ก ผม ไม่ ไม่ไป ไป แล้วก็งั้นฉันให้เช็คเปล่าไปใส่ตัวเลขเอาเอง แบงค์ 1,000 คุณมันใหญ่เท่าฝาบ้านหรือไง ไม่ใช่ หยุด ค่ะ ค่ะ คนละเรื่ ค อง นละเรื่องค่ะ เออ แต่ เนี่ย มันก็ มันเป็นเวย์นี้มัน เอาจริง ๆ มัน idealistic แหละ อืม อืม เอาง่าย ๆ เลยนะ ถ้าเป็นชีวิตจริงอะ อีทีมมันโดนไป อาจจะเป็นนอนห โด ยอด นเก็บ ป ไป ลากระ แล ป๋อง้ ว แล้วด้วย ไม่ใช่โดน ไม่ เก็บ ไป ไป เฝ้า แล้ว ร้าน หายไป ทอ แล้ ง ว เนี่ย หายไปแล้ว หายเงียบ ๆ ไปแล้ว คน เพราะ ระ ไม่ ดั มี บ งาน ทาง ล่ว มาง ไป ตา แล้ว ม ค่ะ มาตาม ค ไป นระ ได้ ดับ หรอก คนระดับนี้แล้วมาทำกับหลานเขาขนาดเนี้ย มาหลอก อืม แล้วตระกูลเขาเสียหายขนาดเนี้ย อื อื ม ม ถูกไหมล่ะ? อืม ถูก อะ ถ้างั้น มูฟมา 2 คนสุดท้ายของเรา น็อตกับยูเหรอ? น็อตกับพี่ยู พี่ ช ยู อบ น่า นะ รักอะ ชอบตอนตีกันตอนทำงาน เออ ชอบ จริง มัน ชอ จ บ ริง มาก มากเลยเนาะ ซึ่ง แม่ มั ง น เรจริีง ยวสัส ซึ่งมันจริงมากจริง ๆ คือเวลาคนเป็นแฟนกันทำงานมันจะเป็นแบบนี้แหละ ค ฉัน แม่ บ ง อกเลย ข้า นะ มกันไม่ ทำ ไดงาน้ ด้ว อ ยกัน ทำงานด้วย แม กัน แต่ ่ แบ อย่า บ อย่าเชียว อย่าหาทำ ต่างคนต่างทำเถอะ บริษัทเดียวกันได้ แต่ คนละแผนก อย่าอยู่ด้วยกัน คนละส่วน รู้ อืม บริษัทเดียวกันฉันว่าก็ไม่แนะนำ ฉันเห็น ไม มานัก ห ต่ มา อย ถ นัก ึง แล้ ไง ว หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่ามันเลือกไม่ได้ คือถ้า ที่ มัน จะ เลือกไม่ อ๋ ได้ อ สมมุติว่า อะ แต่ง สมมุติแต่งกันไปแล้ว หรือเป็นแฟนกัน เขา ไป เรีย แล้ ก ว อะไร แต่แบ นะ บดูแลกิจการตัวเองไอ้เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าไปอยู่ เออ ในบริษัท อย่างเงี้ย พร้อม ช.หอ. จริง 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 ฉันเห็น ฉันก็แอบคิดเนาะว่าแบบ เฮ้คย ือ ถ้า แลส้วมมุตยิิ่ง มี ถ้า แฟน มี อยู่ในบริษัทเดียวกันน่ะ แล้วยิ่งถ้ามีตำแหน่ง ตำแหน่งด้วยมันจะยิ่งลำบาก มันจะก อื ลายเป็น ม คนอื่นมันมองไม่ดีด้วยไง ประเด็น เอน่ะ อ ก็ด้วย แต่ว่าเอาเรื่องพื้นฐานเลย อยู่บ้านก็เจอ เช้ามาด้วยกันก็เจอ กลางวันกินข้าวก็เจอ ไม่ อันนั้น อัน เดิ นั้น น น่ะ ทำงานก็เจอ เย็นก็ อั เจ น อ นั้นมันเหมือน เจอต มัน ลอ เด หมือน เวลา มันเหมือน แฟมิลี แหละ มันเป็นไปไอืด้ แต่ม ถามว่าสุดท้ายมันก็ต้องมีเวลาไทม์เอาต์ หรืออะไรก็ตาม ใชแต่ว่า่ ปัญหาหลักสุดคือ มันจะมีคน มันจะมีคนหนึ่งที่จะต้องเลือกเป็นเหมือนกับน็อต อืม คือถ้า เท่าที่เห็นมาที่แบบไฟต์กันจริง ๆ แบบว่าไฟต์กันเพื่องาน แล้วสุดท้ายมันจบลงที่งาน มีนะ ไม่ใช่ไม่มี อืม แต่โดยส่วนใหญ่อารมณ์เหนือเหตุผลเสมอ มัน สุดท้ามันจะ ยเมี เก ย็ บ ช ไป นะ บ้าน ค่ะ มันจะเก็บไปที่บ้าน เมียชนะค่ะ บ้านแตก โดยส่วนใหญ่ที่ทำงานจบไหม จบ แต่ จ มันจะ บ ไปต่อที่บ้าน มึงไม่จบใช่ไหม ได้ เย็น ที่ ไม่ ทำงา ต น้อง อะ แจบแลด้ว ก ได้ข้อสรุปแล้ว โอเค ได้ข้อ สรุป แต่ แต่ ไม ที่ ่ บ้กลั า บ น ไป คุณอยู่ข้างใน กลับไปบ้านนะ กับ ไม่ ข้าวไม่มี อ๋อ อย่าแดก ไปซื้อเอาเอ มัน ง จะบ่ม เขาเรียกอะไรนะ มันจะเก็บก้อนพลังไว้ในท้องก่อน แล้วค่อยไประเบิดที่บ้าน เอ อะไร อ ประมาณอย่างนั้น คือเขา อืม แต่ ถึ มั ง น บ ก็ อกแหละว่า ถ้าเป็นแฟนกันน่ะ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะทำงานบริษัทเดียวกัน เออ อืม แต่ถ้ามัน แต่ หลีก มัน เลี่ ก็ ยงไม่ ทำ ได้ ให้ ที่ เห็น บอก นะ อะ อย่าอยู่ทีมเดียวกัน เออ อืม ไม่ แต่มันก็ทำให้เห็นนะว่า ชวนกันดีก็ได้ ชวน ตั กั วน เละ ละค ก็ได้ ร ไง น็อตอะ อืม ตัวละครน็อตมันโตขึ้นจริง มันมีอันเนี้ยพัฒนาการเห็นชัด แบบก้าวกระโดดด้วยนะ ใช่ ถ้าแต่ก่อนน็อตจะไม่เป็นแบบนี้นะ อื น็อต ม จะแบบ ว่าไง ว่าก็ว่างั้น เอา ไม่ ตามนั้น ไม่ ตั้งแต่ฝึกงานแล้ว น็อตมันเลิกแล้วตั้งแต่วันแรก อืม มันไม่ทำแล้ ไมว ่ ก็ แต่ เหมือนร้านน่ะ เหมือนใร้ชานที่มันเปิด ่ วันเดียวอะ วันแรก เอแค่นั้นแหละ อ ที่มันทำอะ พอหลังจากวันแรกปุ๊บ ไม่เอาแล้ว ไปแต่ ขึ้นพรอนี่ เจก พ ต์ใหม่ พอขายเต็นท์ได้อะไรได้ เริ่มว่า เฮ้ย ตัวเองทำ มั ได นมั่น ว่ะ ใจไง มีความสำเร็จว่ะ เออ นี่ก็เริ่มที่ได้คำชมจากลูกค้าแล้วไง ได้รั เอบ คำชม อ มา เพราะฉะนั้นมันก็ต้ ค อ ราง ว ถนืี้อ เล ว่าย เจมี ่ง ควา ใน ม ร คิ ะ ด ดับ ที่ ห ว่า นึ แบ่ ง บ เฮ้ย ความคิดของตัวเองอะต้องถูกสิ มันเริ่มมีอันนี้ขึ้นมาแล้วไง แล้ว เริ่ ก็ ม เลยแบบ ใช่ เริ่ม เถ มั่นี ยง ใจ กับ แล้ว เริ่ พ มี่  มั่ ย นู ใจ แล้วไง เออ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ เมันมี เราออ ก็จะเห็นว่า ความรอบคอบ ควาอืมรอบม คอบของเนื้องานมันอาจจะไม่เท่า อืม แต่สิ่งที่หนักที่สุดคือ มันมีอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลอยู่ดี
ถูกเอ อื อ ม แต่อย่าง แต่ ที่ น่า เรา รัก ชอบ ตัวละครนอตอะมันไม่ได้คิดร้ายอะไรกับใครเลยอะ ใช่ แล้วมันเป็นคนม จ อง ริ โล ง กในแง่ดีอะโกรธนะโกรธตอน โกร นั้นน่ะ ธ โก แต่ ร แบบ ธแต่พ ไม่ อ ไหว พ แล้ อ ว โก เว้ ร ย ธแล้วมันไม่ไหวแล้วอะมันไม่ไหวแล้ว เอ นั่งอยู่ อ ด้วยกันมันไม่คุยกัน อะไรอย่างเงี้ย คือนอตมัน ไป เป็น ดี คน กว่า แบบ ประมาณนั้นน่ะ มันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบโกรธข้ามวันข้ามปีอะ มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ คืโอ อ้ โกรธ เออ ตอนก่อนหน้าเนี้ยมันโกรธ แต่พอมันเริ่มเย็นแล้วอะ มันเริ่มคิดได้แล้ว จะโกรธทำไมวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ชอบ รีแอคที่ยูอะ โอ้โฮ สั่นตัวกระเด้งขึ้นมาเลย พี่ไม่ โอ้ เลิ ไม่เอา ก ไม่เลิก ดี พี่ไม่เลิก ถ้าเลิกแล้วพี่จะเอาอะไรแดก ดี นะ ไม่มี ไม่ ประ ใช โยค่  นี้ต่อ อ๋อ คนละเรื่อง ไม่ใช่ค่ะ วันนี้หลายเรื่อแงตเ่กหมือน็ กันนะที่มาเนี่ย หลายเรื่อง แต่ก็คว้ามาเอามานั่งตักเลยนะ อืม ยูอ เล่นะฉัน กัน รัก น่า ยู รักนะ เอาจริง ๆ เคมีเริ่ม เออ เคมีเริ่มมาขึ้นเรื่อย ๆ นะคู่เนี้ย อืม จริง ๆ เพราะว่า ชอบอีก ตัวของน็อตเองก็น่ารักไง ชอบ ตัวเอีล็ก กอันหนึ่ง คือตอนจับนั่งตักอะ อืโอ้ โอ้โฮ ม ตัวเล็ก จริง นะ เข้า ตัวเล็เหก มาะกับการเอาเข้าเอวอะ ไม่ เคือ ออ ประเด็นคือโอมตัวใหญ่กว่านางเยอะด้วยแหละ มันเล ถู ย ไม่ ก ยิแล่้วปงทำใหู้นก็เล่น ดูนางตั น่า วเล็ก น่าตัวใรหญัก่ ไง อืม จริง ชอบ อันนี้ชอบ คือพอน็อตน่ารักใช่เปล่า ไปสวย อันนี้ขอ ส ยื วน ย ยัน ทุก เรา ซีนตอนรีน่ะ แอคนะ เราชมไม่หยุดเลยนะ หาอะไรก็สวยนักวะ จริง สวยไปหมดเลยอะ แสดงสีหน้ายังไงมันก็คือเป็นคนน่ารักอะ อืม ตัวละคร คือฉันคิดว่าตัวละครไปเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีการพัฒนามาเยอะเหมือนกัน เพราะจากเดิมที่เป็นแบบหน้านิ่งไง หน้า ทำ ซึ อะไร ม จะแข็งตลอดเวลา อะไรเงี้ย พอมาตอนนี้คือแบบทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอะ เขาซอฟต์ลง การแสดงอืออกสีม หน้ามากขึ้น อืมัน ม ก็เลยดู หน้า แบบ ตาแบบ อืม จงุ้อนมปุ๊ก แบบ จุ้มปุ๊กอะ คือไม่รู้อ เธิบายไม่ออ ถูกอะ แต่เวลาหน้านางจุ้มปุ๊กอะ หน้ามันน่ารักอะ น่ารักมากอะ งอนตลอดเวลา แล้วแบบงอน เหมือนงอเนด็กอไม่ได้งะ อนจริงอะรู้ งอนปลอมสุด คือ งอนคือ แบบข้างในไม่มีอะไรเลยอะ มันเป็นคนงอนที่ ถ้าเราเป็นทีมเราอยากแกล้งให้มันงอนน่ะ เพราะมันงอนแล้วมันน่ารักอะ นึกออกเปล่า จริง มันน่าก็จรรักอิง ะ มันมตอนทองแล้วมัี่น เน่อาารัก คุกกี้มาให้กินไง เออ โคอื้ อพอ น่ารัก คือพอมันเห็นมันงอนแล้วอยากแกล้งให้มันงอนเรื่อย ๆ อะ เพราะมันน่ารักอะ มันน่ารักไปหมดเลยอะ คือเอาจริง ๆ นะ เป็น เป็น เป็นการแสดงยากนะ คือนึกอใชอกไหม คือ่ ในลึก ๆ คือแบบว่ามึงจะต้องโกรธ แต่กูโกรธไม่ลง แล้วเสร็จแล้วโกรธแบบกูก็โป๊แกะ ล้งเนาะ แล้อืวกูก็โป๊ะม ทุกอันเลย พออันนั้นนิดหนึ่งก็ถามนะ ทำออกมา ก็เห็นชอบมะนาว ก็เลย อืทำอันนี้ม มา แล้วก็แดะ แต่ก็ยิ้ม แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ แต่แบบเข้าใจนะ เข้าใจอารมณ์อะ ใช่ แล้วแบบสามารถแสดงแบบสีหน้าที่เป็น มัลติ ให้เรารู้สึกได้อะ คือเรารู้โกรธก็สึกว่ามัน โกรธ ชอบก็ชอบ เขินก็เขิน อะไรก็ไม่รู้อยู่ในโมเมนต์เดียวกันน่ะ เออ คือมันรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันส่งให้มาร์คหมดเลยอะ ทั้งทรงผม ทั้งการแต่งหน้า ทั้งเนกาาระ อืม สีตัผม ว ใด เอๆ อ ทั้งแบบทุกอย่างเลยอะ ทั้งที่มาร์คมันแสดงออกมาเองอะ มันก็น่าอรืักอม ยู่แล้วอะ แล้วพอไอ้ถสิู่งพวก กนี้มันส่งเสริมมันหมดเลยอะ ถูก อืม มันเลยดูน่ารักอะไรไปใหญ่ ก็ดีไปหมด จ้ะ แล้วพอซีนที่ร้องไห้ สงสาร ร้องไห้ตอนทยังสี่ร้อวยไงง ไห้ ที่ ร้องไห้กับอากงอะ เนาะ คือร้องไห้ก็ยังสวคย ือยังสวยอยู่ยออะ มนะว่าร้องไห้แบบพอดี เบรแลก้วเพล่นดีอดีก็ไม่ด้วย สวย ใช่ เออ อารมณ์อะไรมาหมดเลยนะ แล้วคืก็อมัน ร้องใช่ พอดี มันพอดีที่เรารู้ได้ว่าคนที่มันอัดอั้นตันใจข้างในแล้วมันระเบิดออกมา แล้วมันได้พูดอะเนาะ แล้วมันได้พูด คือมันงอนค่อยๆ อากง relief ด้วยไง ออกมา แต่มันไม่แบบว่า ได้งอน เขาเรียกมันน้อยใจ น้อยใจ แล้วเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วเวลาพอพูดไปคือชอบที่แบบโดยปกติ ถ้ามันระเบิดจริง ๆอะมันจะกลายเป็นเบะเราพูดไม่รู้เรื่องอะ เว้อ เว้ เอ อ ใช่ไหม เอแต่อันนี้คืออ แบบร้องไห้น้ำตาไหลทุกอย่างออกมาดี แล้วก็บอกว่าสวยจบค่ะ แล้วแบบ ก็คื แล้อสรุป วพอเป็นแบบนี้แล้วก็น่าสงสาร แล้วน้ำตาหยดแหมะ แล้วแม่ ๆ คืน้อำตแบบ าหยดอีซีนน้ำยาตดหยดแหมะอีห่าเอ้ย แล้วมันสะท้อนกับไอ้แสงพอดีไงที่เข้ามาพจากข้าอดี งหลังอะแหมะลงมา ไม่รู้มันเลยแหม่
เนี่ยแห โอ้ ละ แม่ไปนี่อยู่นั่งกันไม่ติดแล้ว แอปทัก นะ ษะออนเนี่ยเห็นไหมล่ะร้องไห้สวยมาก เออ เนาะ บท เน เอา อะ ส มา รุป นี่ไหม คำสรุปสั้นๆเลยตัวละครไปคือ สวย สวย สรุปให้สั้นๆ สวยพอ จริง ประมาณนี้แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับตัวละครทุกตัวที่เราพูดมากัน อืม หรือเรื่องราวทุกเรื่องราวที่เราพูดกันมาของตัวละครแต่ละตัวใครมีประสบการณ์แบบไหน มาแชร์ได้ ยังไงมาแลก อา แช จ ร์กัน จะเหมือนไม่เหมือนเราได้นะ เพราะว่าทุกคน ไม่ มี ว่า ประสบ กัน การณ์ ถู คนละ ก แบบ ไม่ ไท เหมือน ม์ไล กัน น์ไม่เหมือนกันจ้ะ ใช่ คนในครอบครัวเดียวกันยังประสบการณ์ชีวิตไม่เหมือนกันเลย ถูกต้อง คือ จ้ะ มาเล่าให้เราฟังได้ แล้วก็ถ้าเป็นเล่าในแพลตฟอร์มอื่นอย่าลืมแฮชแท็ก นี่นั่นนะ และ จ๊ะ เป็นบอยให้เราด้วย อืม เดี๋ยวเราจะได้ไปอ่านกันนะจ๊ะ ใช่จ้าแต่ถ้าด่า โอ ก็ เค คือแฮชแท็กที่แทนคนเดียว ไม่มีค่ะ ไม่ต้องแท็กค่ะ ไปแท็กพี่ปอนค่ะ หรือ ว้า ไปแท็กอีกช่องหนึ่งได้ อุ๊ย แรงมาก แรงมากนะ ซึ่งช่องนั้นแท็กได้ เพราะว่าล้างไปแล้ว อ๋อไม่ แร โอเค ง โอ มาก เค ยังไง แค่นี้ ตามพวกเราไปดูกันคลิปหน้านะจ๊ะว่าเราจะทำอะไรยังไง เราก็อย่าลืมไปเตรียมกด Final EP กันด้วยนะจ๊ะ ใช่จ้า โอเค งั้นพวกเราไปก่อนนะครับ กับ EP นี้ครับ Romance Scammer EP ที่ 10 จ้า เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั สวัสดี บ ครับ บาย บาย